สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กับผมพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนน้ำดื่มนะครับเป็นแกลลอนน้ำดื่มที่เราดื่มกันหมดแล้วทีเนี้ยจะนำตัวแกลลอนนะครับมาใช้งานกันอีกครั้งครับทีนี้แกลลอนเป็นขนาด6ลิตรครับสภาพยังค่อนข้างใช้งานดีอยู่นะครับผมจะใช้ความใสตัวนี้มาใช้งานกันครับโอเคครับที่ตามชมกันครับจากแกลลอนพลาสติกแกลลอนน้ำดื่มแกลลอน6ลิตรครับผม